我现在到帕塔亚喽，帕提亚，我来喽！现在刚刚到酒店。咖啡。咖啡。澳麦。咖啡。我不要。这酒店大堂。这是几星级的啊？4星。这是普通住的话多少钱一晚？2000。哦，2000住一晚。有早餐吗？有。哦，好，明天早上。明天早上我要看一下早餐。Hello， สวัสดีค่ะ。สวัสดีครับเข้าบ่ายโมงกินข้าว9 โมงเป็นว่าจิ้มไก่แล้วไปออกที่ด้าน哦，我来看一下。等一下。这房间蛮好的，我看一下外面这风景。哦，靠这边，靠里面，安静一点。这保险箱。厕所，哎没，哦那就放卡了。厕所小小的，哦这里可以做，不能做饭，有微波炉。Hello。อ้าวพี่หน่วยหยวนเลย 还有冰箱，2瓶水。怎么样？เป็นยังไงเกมานะเค็มเหมือนกัน一样的。等一下我们要去这里玩，它有游泳池。其实我也不知道有什么。等一下啊，准备一下，我们要到下面去玩。这是酒店里的小型游乐场。我要去准备。我要去玩了。准备。星期六人会多。我们这个房间送水果，朋友的房间是送芒果糯米饭。哦呦，小心一点！这里是3楼的游泳池。我们应该是去1楼的吧？应该是吧？好像是，应该能通。我看，走吧，去看一下。应该能啊，他们从这里上来。你小心一点，这里水很多的。你要不把鞋子脱了赤脚吧？对啊，你把鞋子脱了赤脚吧。好开心哦，终于可以玩水了。应该能通的哦。好尴尬。不用吧？好吗？太丑了。海边不就在那边吗？哦，这有冲浪板，这是装饰用的吧？这装饰的，这钉在这里的。哦，可以通的，下去就是了。咋啦？我也要来喽。走吧。
好几年没有玩水了。我来了，有点激动。好凉啊！嘞，来了没有？嘞，ไปโอ้สนุกมากเร็วโอ้ยโอ้ยลูกแม่มาแล้ว โอ้แม่เบาอ่ะปั๊บทะลุมานี่เลยปั๊บพุ่งมาทะลุมานี่เลย โอ้ อะไรมาเหมือนมีกระชากแล้วแรงทะลุไปเร็วเหมือนกันนะแล้วจะกระชากแรงนี่เร็วน่ากลัวเหมือนกันธรรมดานี่ก็ไม่ธรรมดาไปไหมเดี๋ยวปิดละไม่สนใจละไม่เล่นอะไรแล้วดีกว่า跳呢，蛮快的，哦，有点恐怖。对，速度好快了。还要吗？我不要了。哇！很努力了。楼下1楼关门了，到楼下3楼去玩，继续玩。好几年没玩了，要玩个够！哇，有点凉啊。它这个滑滑梯还能玩吗？这个滑水的这个？啊？这个还能玩吗？能啊。哦。好。เอาตัวเปียกแล้วแบบเปียกแล้ว这边楼上的就是有点小。你想玩吗？肯定啊。哦。咋说呢？我们现在到海边来吃海鲜了。
是大哥介绍海边来吃，他说这边好吃便宜，好吃不贵。OK， 海边这个有点黑，看不到了。看不到了，但能听到海的声音，打浪的声音。拍一下菜单。哇！拍不到啊，我的机子好像进水了，镜面有糊糊的。你们点吧。我以为是海鲜那种自助餐的那种烤的那种，它是点餐的。你们点吧。ยาหมองทากันเลย เอาอะไรเละ 树大哥啊叫。哎，他的名字叫中文名字翻译过来是树的意思吗？哦，我们菜来了。เดี๋ยวลองนี่บางคนก็ไม่เจอมันใช่ไหม笑什么？这ยำ那个叫什么生海蚝哦，生蚝。ยำ生蚝央生蚝，你7个菜，一共点了7个菜。啊，这菜好酸呐、ของอะไรพี่ต้น好酸呐、这姜的味道比较重啊。อร่อยไหมอร่อยอร่อยไหมอร่อยนะ来，来吧。没那么酸吧我刚才酸啊，我舀了那个汤。คืออะไรเขากิน หอยเลยกินไหมเหรอหอยหมดเลยต้องเสียดิ我的机子又有雾了。为什么？มาเจ้าหยูปลาสู้ที่ภาคใต้เป็นยังไงปลาชิ้นไม่ใหญ่มากจ้า哦，马鲛鱼，来吧。เล็กมาก ข้าววะอันนี้เก็บอันนี้ฝากเก็บ สาหารเพิ่มเลย哦，这个虾饼ไทยนะผัดไทยทะเล配甜酱，ยังมีไหม称看，称กับโป๊ เดี๋ยวเอาปลากระพงทอดปลา ไม่เป็นไร ด้วยกันแล้วแต่พี่ต้นเอากระพงทอดน้ำปลายังมีเอาไฟเพิ่มไหมไฟ这虾饼好不好？เผาผู้เผาเผาเกลือหน่อย我看一下这个好不好？ว่า好吗？ที่สั่งเลยใช่ไหมครับครับตอนนี้มันมีแต่หมึกนะครับอ้าวกุ้งหมดกุ้งหมดใช่ครับคือเรียกจะสั่งกุ้งกระเทียมไปเรียกุ้งกระบอกใช่ไหมไอ้คนละครัวฝั่งนี้น่าจะมีแต่ต่อตัวไทยอ๋ออาหารตามสั่ง我个人感觉ไทย一般般。เอาไหมเอาไหมล่ะไม่ต้องเลยไม่ต้อง虾饼怎么样？一般般。不怎么样这什么？อันนี้ใครได้อยู่蟹黄炒鱿鱼吗？我查一下好不好？แม่ปลาหมึกไข่เลย เดี๋ยวเราร้อนนะไม่ต้องร้อนนะกินอะไร แข็งเหรอ应该是咸蛋黄炒鱿鱼吧？对还可以啊。ทานคนละจานหวานแบ่งกับมือหวานแล้วก็แบ่งเดียว อันนี้ใส่ใช่ไหม？ใช่ไหมอร่อย这鱼配这个酱吃，炸鱼。吃饱饭，到海边走走，这么黑。I don't know。今天晚上我们吃的那个餐厅哦，我们大家都觉得味道不怎么样。我们现在已经吃完饭了，然后到中天海滩。这海滩很多人在这里聚会，真好哎，扎堆的，一
堆一堆一堆一堆。看。哇，那边过去还有人在打排球的。好几年都没有来芭堤雅了，感觉好新鲜呐。你看现在天气不是很热，大家都拿着席子就坐在这里吃饭聊天，享受，应该是享受生活。我最不喜欢看晚上的海了，感觉有点恐怖。Hello， 快给我打招呼哦。我见到好几个白人的小孩啊，就是外国的小孩吧，他们会主动跟你打招呼，然后给你竖大拇指。哎，这夜市怎么人还那么少啊？晚了呀？不晚吧？现在9点半了。啊。以前没有这个中天海滩的时候，这边是比较偏的。我们来过，一路开过来都没什么人，只有酒吧里面坐着一些老外的，当地人好像都不出来了，黑漆漆的一片。南豆腐。啊，南豆腐哪里啊？哪里有？我喜欢吃，我喜欢喝豆浆。我们之前来的话，像9点多、10点多还很热闹的哦。这里之前我没来过。在那边。这里没开钢铁。哦，这什么？哇，这个猪排啊，就是那个好的，我应该很喜欢了。看着好看，吃过了吗？没吃过，长得好看。人好少啊，逛起来有点没劲。哦，这里还空着呢，这里都空的。